standing in front of the church, ศาสนาจารย์ยืนอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์ ready to welcome the brethren and shaking แล้วก็ hands. เตรียมตัวที่จะต้อนรับผู้คนที่เข้ามา Then the pastor grabbed one man, ผู้ชายพบผู้ชายคนหนึ่ง and then he asked, และถามว่า "Do you want to join the army of the Lord, brother?" แต่อยากจะเข้ามาร่วมในประชุมกับพระเจ้าด้วยกันไหม The man replied, ผู้ชายนั้นตอบว่า "Pastor, อาจารย์ครับ I'm already an army of the Lord. พระเจ้า I'm already an army of the พระ Lord." เจ้าเป็นกองทัพของพระเจ้าอยู่แล้ว Then the pastor said, แล้วอาจารย์ก็บอกว่า "How come I only see you every Christmas and New Year in church?" ว่าเป็นทหารของพระคริสต์ได้ยังไงเห็นเธอเฉพาะวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่มาโบสถ์เท่านั้นเอง Then the man whispered, แล้วก็ผู้ชายนั้นก็ตอบว่า "Pastor, กระซิบเบาๆบอกว่าอาจารย์ครับ I'm a secret agent of the Lord." ฉันเป็นสายลับของกองทัพของพระเจ้า Good morning and happy Sabbath day, church. สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับชาวสวาโต We surely thank God that we don't belong to any secret services. เราขอบคุณพระเจ้าเราไม่ใช่เป็นสายลับของกองทัพของพระเจ้า And we are not a secret agents. เราก็ไม่ใช่เป็นหมวดสายลับ We're very happy to come in church and be known that we are an army of the Lord. เรามาในโบสถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเรารู้ว่าเราเป็นกองทัพเราเป็นทหารของพระคริสต์ Shall we bow our heads? เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ Father in heaven, พระบิดาผู้สถิตบนสวรรค์ thank you for this wonderful Sabbath day. ขอบพระคุณสำหรับวันสบาโตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ Please be in the midst of us today. ขอพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย Speak through me, dear Lord. ขอทรงตรัสกับพวกข้าพระองค์ In Jesus' name, amen. ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน Do you know Kurt Cobain? ก็เร็ว Kate Cobain. This man ended his life in the year 1994. คนนี้นะครับอยู่ในปี 1949 นะครับ Kurt Cobain was filled of bitterness and anger in his heart. ในคนผู้ชายเครื่องแนวอะไรเนี่ยนะครับรู้สึกมีความชอบช้ำในจิตใจของเขา Kurt Cobain is the founder and the lead singer of one famous group. คนนี้เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นนักร้องในกลุ่มนักร้องกลุ่มหนึ่งนะครับ I think all of you know the group Nirvana. มีพวกเรารู้จักอะไรกลุ่มเรวาน่าไหมครับ He ended his life in April 1994. แล้วก็ในเดือนเมษายน1994นะครับเสียชีวิตของเขา His violent suicide prompted a lot of questions. แล้วก็ได้ฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็มีปัญหาคำถามหลายคำถามด้วยกัน Why? ทำไม Why he had to end it all? ทำไมเขาต้องจบชีวิตของเขาอย่างนี้ He has a great career. เขามีอาชีพที่ดี He has a lot of dedicated fans. มีเพื่อนเยอะแยะ He has a lot of money. เขามีเงินมากมาย He has a beautiful wife and a daughter. มีลูกสาวสวยแล้วก็มีภรรยา So why did he kill himself? ทำไมเขาต้องไปจบชีวิตของตัวเอง To many, it made no sense. ในคนทั่วๆไปมันก็ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ But this man believed that there was no God. แต่ผู้ชายคนนี้เขาเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า He believed that there was no purpose in his life. เขาเชื่อว่าในชีวิตนี้ไม่มีเป้าหมายไม่มีวัตถุประสงค์ Kurt Cobain was very vocal to his bitterness and anger. แล้วก็คนผู้ชายคนนี้เนี่ยในชีวิตของเขามีแต่ความขมขื่นและความโกรธ And he showed it through his songs. เขาได้แสดงออกถึงความรู้สึกภายในของเขานี่โดยผ่านทางเพลงที่เขาร้อง One song of the group was entitled Nevermind. เพลงหนึ่งที่กลุ่มนักร้องของเขาร้องก็คือบอกว่าไม่เป็นไรชื่อเพลงไม่เป็นไร There was a recurring line. It says, "Oh well, whatever, never mind." เอาในตอนหนึ่งของเนื้อเพลงเขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ Another song he wrote มีอีกเพลงหนึ่งที่เขาแต่งขึ้นมา
But then it was not published because it is very objectable. แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะได้เพราะว่ามันเพลงที่เขาแต่งนี่มันรับไม่ได้ It was entitled I hate myself and I want to die. แล้วเพลงที่เขาแต่งเขาตั้งชื่อว่าฉันเกลียดตัวฉันและฉันอยากจะตาย That's bitterness. นี่แหละคือความขมขื่นในชีวิต He is not aware that he is in a spiritual battle. เขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าชีวิตเขาตกต่ำอยู่ภายใต้หลุมลึกที่สุด He thought that his life has no purpose. เขาคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่มีเป้าหมายไม่มีวัตถุประสงค์อะไร No meaning. ไม่มีความหมาย So he played it in a logical conclusion. และเขาก็ตักกะของเขาก็เพื่อชีวิตไม่มีความหมายก็คือตาย But this morning we are going to talk about a man who went from riches to rags, then to riches again in a very short span of time. ในวันสะบาโตนี้เราจะพูดถึงชายคนหนึ่งที่ร่ำรวยแล้วไปยากจนที่สุดแล้วกลับมาร่ำรวยอีกในช่วงชีวิตสั้นๆของเขา We will talk about a man who had it all. เราจะพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง A man who had a tremendous faith. แล้วก็ผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นมีความคาดหวังในชีวิต A man whose faith was tested. Whose faith was tested. และชายที่ชีวิตของเขาถูกทดสอบ A faith who was placed on trial between God and man. และสิ่งที่กำลังตรวจสอบอยู่ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ And that is Job. ผู้ชายคนนี้ชื่อโยบนะครับ This morning I will be talking about the life of Job. ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงชีวิตของคนผู้ชายที่ชื่อว่าโยบนะครับ One moment we are enjoying our life. ในช่วงชีวิตหนึ่งเราอาจจะมีความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา Things around us seems to be very calm and perfect. ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราดูเหมือนสงบเงียบแล้วก็สมบูรณ์ทุกอย่าง No worries. ไม่มีความวิตกกังวล Our relationships are all satisfying. เรามีความผูกพันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี Our spiritual relationship with God is very intimate. และความผูกพันระหว่างในฝ่ายจิตวิญญาณระหว่างเรากับพระเจ้าก็รู้สึกว่าแนบแน่นดี Then the next minute. แต่ว่าในเวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่ The life that seems so perfect and good. ในชีวิตที่ดูเหมือนว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ดี So blessed by God. มีชีวิตเหมือนกับได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้า Is now leaving you dazed and confused. แล้วก็พาไปถึงซึ่งเหมือนจะเป็นจุดจบและความสับสน Then we start questioning. และเราก็อาจจะตั้งคำถาม Why God? ทำไมพระเจ้าทำไมเกิดอย่างนี้ Why is this happening to me? ทำไมสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดกับตัวข้าพเจ้า What did I do that I deserve this? และข้าพเจ้าได้ทำอะไรถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้า What's wrong with me? อะไรมันผิดพลาดในชีวิตของข้าพเจ้าหรือ Then we start to ask, why are you doing this to me? แล้วเราก็ถามว่าทำไมทำอย่างนี้กับชีวิตของฉัน This morning I want to tell you ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า that we can find comfort เราสามารถที่จะพบสันติสุขในใจ not because we know the answer to our question why we suffer ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรารู้คำตอบถึงว่าทำไมเราต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก but in knowing the one who understands our pains เราจะรู้ถึงว่ามีผู้หนึ่งที่เข้าใจความเจ็บปวดของเรา when everything falls apart เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนพังทลายไปหมด For us to have a better understanding of the life of Job เพื่อที่เราจะได้เข้าใจชีวิตของโยบ I divided it into 3 sections ข้าพเจ้าจะแบ่งเป็น3 ตอนด้วยกัน Let's talk about the good life or the good beginning of ให้ Job เราพูดถึงชีวิตตอนเริ่มต้นที่ดีของโยบ In Job chapter 1 verses 1 to 5 we can read there the successful life of Job ในโยบบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่5เราต้องอ่านและพบถึงความสำเร็จในชีวิตของโยบ In chapter 1 verse 1 it says In the land of Uz there lived a man whose name was Job
This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. ในข้อที่หนึ่งบอกว่ามีชายคนหนึ่งในแผ่นดินอูสชื่อโยบชายคนนั้นเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้าย So Job was a good man. โยบนี่เป็นคนดีนะครับ He was very dedicated and religious. และเป็นคนที่มอบใจมอบกายให้กับพระเจ้า And take note, he is far better than his neighbors. และเขาในที่นี้บอกว่าเขาเป็นคนที่ดีกว่าเพื่อนบ้านทั้งหลาย So Job is a righteous man. โยบเป็นคนชอบธรรม That's the beginning or the good beginning of Job. และนี่คือตอนเริ่มต้นของโยบในชีวิตของโยบ Aside from a righteous man, he is a relaxed family man. แล้วก็นอกจากเขาเป็นคนชอบธรรมแล้วในครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่ดี In Job chapter 1 verses 4 to 5 it says, he had 7 sons and 3 daughters. ในข้อที่4บอกว่าโยบมีบุตรชาย7คนแล้วก็ลูกสาวอีก3คน And his sons take turns in holding a feast. แล้วก็ลูกทั้งหมดนี้ก็สลับกันมาเพื่อที่จะจัดงานเลี้ยงให้พ่อ And after the feast, Job would offer a burnt offering. หลังจากจัดงานเลี้ยงก็โยบก็จะถวายเครื่องบูชาแก่พระเจ้า Because Job is thinking, และโยบคิดว่า perhaps my children have sinned and cursed God in their เจ้า hearts. ลอยบุตรของข้าพเจ้าได้กระทำบาปและแช่งพระเจ้าอยู่ในใจของเขา And this was Job's custom. It means he is practicing it every และก็ time. นี่คือสิ่งที่โยบทำเป็นประจำในชีวิตของเขา I can see Job is a relaxed in a sense that he did not encounter major problem with his sons and และดู daughters. เหมือนกับว่าโยบในชีวิตของเขาคงไม่ไปเจอกับภัยพิบัติเจอกับสิ่งเลวร้ายในชีวิต So Job is a righteous man, โยบเป็นคนชอบธรรม a relaxed family man, เป็นคนที่มีครอบครัวที่ดี and the third is he is a rich man. และอันที่3ก็คือโยบนี่เป็นเศรษฐี In Job chapter 1 verse 3 it says, he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all people of the east. ในข้อที่3บอกว่าส่วนสัตว์เลี้ยงของท่านมีแกะ 7,000 ตัวอูฐ 3,000 ตัววัว 500 คู่และลาตัวเมีย 500 ตัวและท่านมีคนใช้มากมายดังนั้นชายผู้นี้จึงใหญ่โตที่สุดในบรรดาชาวตะวันออก Job prospered greatly in his nation. ในชนชาติของท่านเป็นคนร่ำรวยนะครับโยบนะครับ He is really a rich man. เขาเป็นคนร่ำรวยจริง Though it is rare and impossible ๆในสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ for a rich man to enter the kingdom of God. ในคนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินขององค์พระผู้เป็นเจ้า But by His grace, the temptation of worldly wealth are not insuperable. และโดยสิ่งที่เขามีและร่ำรวยนะครับเป็นสิ่งทุกอย่างที่เขาสามารถที่จะทำได้ Then suddenly Satan the accuser และผู้กล่าวโทษก็คือซาตานนะครับ comes before God, ได้มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า claiming that the only reason why Job worshipped him และบอกพระเจ้าว่าเหตุผลที่โยบนี่นมัสการพระเจ้า it's because he is rich and has all the wealth in the เพ world. ราะว่าเขาร่ำรวยแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา And Job is enjoying it at the time. และโยบก็มีความชื่นชมยินดีนะครับ So let's talk about the second section of Job's life. และให้เรามาดูช่วงที่2ในชีวิตของโยบ Let's talk about the painful test. พูดถึงการทดสอบที่เจ็บปวด Unexpectedly, a terrible test happened to Job's life. สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของโยบ Because Job is rich, เพราะว่าโยบนี่ร่ำรวย
The first test was property test. แล้วการทดสอบอันแรกก็เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เขามี If you're going to read verses 13 to 17. ถ้าเราอ่านข้อที่13ถึงข้อที่17 One day when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, a messenger came to Job and said, "The oxen were plowing and donkeys were grazing nearby, and the Sabians attacked and carried them off. They put the servants to the sword, and I am the only one who had escaped to tell you." ในข้อที่13ถึง15นะครับบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งมีบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานอาหารดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขามีผู้สื่อสารมาหาโยบเรียนว่าวัวกำลังไถนาอยู่และลากำลังกินหญ้าอยู่ในที่ข้างๆและคนเซเบมาโจมตีเอามันไปและฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบและข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน While he was still speaking, another messenger came and said, "The fire of God from heaven burned up the sheep and the servants, and I am the only one who escaped to tell you." ในข้อที่16บอกว่าขณะที่เขากำลังพูดอยู่ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่าเพลิงของพระเจ้าตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ไม่แกะและคนใช้และเอาผลาญเสียหมดและข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน While he was still speaking, another messenger came and said, "The Chaldeans formed 3 raiding parties and swept down on their camels and carried them off. They put the servants to the sword, and I am the only one who escaped to tell you." ขณะที่เขากำลังพูดอยู่มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่าชาวแคเรียจัดเป็น3 กองทำการปล้นเอาอูฐไปและฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบและข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน They took everything from Job เขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากโยบ and made full ending of his enjoyment. และทำให้ความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขานี้สิ้นสุดลง He has a lot of animals, โยบมีสัตว์เลี้ยงมากมาย servants, มีคนใช้จำนวนมาก but in one lightning, everything was gone. ในช่วงพริบตาเดียวสิ่งต่างๆที่เขามีอยู่นี้ได้สูญสิ้นหายสาบสูญไปสิ้น After the property test, here comes the painful one. หลังจากที่ได้ถูกทดสอบในเรื่องทรัพย์สินเงินทองการทดสอบที่เจ็บปวดได้ตามมาอีกอันที่สอง The family test. การทดสอบเกี่ยวกับครอบครัวที่เขามี In verses 18 to 19 it says, "While he was still speaking, another messenger came and said, Your sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, when suddenly a mighty wind swept up from the desert and struck the 4 corners of your house. It collapsed on them, and they are dead. And I am the only one who escaped to ข้อ tell ที่ you." 18บอกว่าขณะที่เขากำลังพูดอยู่มีคนหนึ่งมาเรียนว่าบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขาและดูเถิดมีพายุใหญ่ข้ามถิ่นทุรกันดารมากระทบเรือนทั้ง4 มุมและเรือนนั้นก็พังทั้งคนหนุ่มสาวและเขาก็ตายและข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน Job's most valuable possession in his life were his children. สิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของโยบก็คือลูกชายหญิงของท่าน They were all killed and buried in the แล้วก็ house. ลูกๆนี่ตายหมดภายในบ้านของเขา This was the greatest of Job's loss. นี่คือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโยบ And therefore the devil reserved one. แต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ซาตานได้เหลือทิ้งไว้ The last one. อันสุดท้าย That if the family test will fail, this will make Job curse God. แล้วก็เขาบอกว่าถ้าทดสอบโยบให้พบกับชะตากรรมชีวิตในครอบครัวแล้วเนี่ยโยบจะต้องแช่งด่าพระเจ้า After the property test and the family หลั test, งจากการทดสอบเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองและครอบครัวไปแล้ว here comes the physical test. และตอนนี้แหละมาทดสอบเกี่ยวกับร่างกายของโยบว่าเขามีความเข้มแข็งแค่ไหน He was afflicted with painful sores all over his body. ในตัวของเขาเนี่ยเกิดเป็นโรคผิวหนังพุพองเต็มตัวไป
เขาเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง He has sore boils all over his body from the sole of his feet up to his head. เขาก็มีฝีตั้งแต่ฝ่าเท้าของเขาไปจนถึงหนังศีรษะ And no part free. ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่เกิดฝีหนอง This trial made Job sick at heart. และการทดสอบอย่างนี้เนี่ยทำให้เจ็บปวดจิตใจของโยบเป็นอย่างยิ่ง Put him in an exquisite torture. ผลักดันให้เขาไปจนถึงที่สุดปลายอย่างหนึ่งของชีวิตเขา That he is not comfortable even in lying down. และเขาไม่สามารถแม้กระทั่งที่จะนอนลงเพราะเจ็บปวดในตัวของเขาทั้งหมด But Job continued trusting God. แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นโยบยังมีความเชื่อภักดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า Job's friends visited him. เพื่อนของโยบมาเยี่ยมโยบ Some grieved silently. บางคนก็รู้สึกไม่ดีต่อโยบ They said that it was Job's sin that brought him into เขา sufferings. บอกโยบว่าโอ้เหตุผลเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านเนี่ยเพราะว่าท่านทำชั่วซ่อนความชั่วไว้ในใจของท่าน They encouraged him to confess, but turning back and curse แล้ว God. บอกว่าท่านต้องกลับใจใหม่และหันกลับมาหาพระเจ้า But Job maintains his innocence. แต่โยบยังคงบอกถึงสิ่งความบริสุทธิ์ความที่ดีของที่ท่านไม่ได้ทำชั่ว Finally, God speaks. ในที่สุดพระเจ้าได้ทรงตรัสนะครับ Job has a very good beginning. โยบนี่มีชีวิตตอนเริ่มต้นชีวิตเป็นชีวิตที่ดี Had a painful test. ได้รับการทดสอบที่เจ็บปวด The third section of Job's life was the great end. และช่วงที่3ในชีวิตของโยบนี่เป็นช่วงที่ยิ่งใหญ่ In chapter 42, verses 10 to 17. ในบทที่42ข้อที่10ถึงข้อที่17 The God of Job, whom he worshipped and served during that time, is the same God that we are worshiping this time. พระเจ้าที่โยบได้นมัสการและก็กราบไหว้เป็นพระเจ้าพระองค์เดียวที่พวกเราทั้งหลายนมัสการและมีความเชื่อ So if you are experiencing test in life, ถ้าหากว่าในชีวิตของเราพบกับการทดสอบบางอย่างการทดลองที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา just persevere and claim His ขอ promise. ให้เราอดทนและพูดถึงและขอคำสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสัญญา In Hebrews 13 verse 5 it says, ใน Hebrews 13 verse 5. ในฮีบรูบทที่13ข้อที่5 Keep your life free from love of money and be content with what you have. For He has said, I will never leave you nor forsake you. ในฮีบรูบทที่13ข้อที่5บอกว่าท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย Job falls down in everything that he had. โยบนี่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี But then at the end, แต่ในที่สุดในตอนสุดท้าย He restored the happiness and wealth he had. และเขาก็ได้รับสิ่งต่างๆที่เขาเคยมีกลับคืนมาอีกในชีวิตของเรา It is very easy for us to think that we have all the answers in our questions. เราอาจจะง่ายที่คิดว่าเรามีคำตอบทุกอย่างในคำถามของเรา In reality, God knows exactly the reason why we have it. และในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา Why things happen as they do. ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น All we need to do is submit ourselves to our Master. เราจะต้องมอบตัวของเรานะครับให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา There are 5 major themes that are emphasized in the book of Job. มี5หัวข้อที่สำคัญที่ได้เน้นในหนังสือโยบนะครับ Suffering,
การพบกับความเจ็บปวดรวดร้าว Satan's attack, การโจมตีของซาตาน God's goodness, ความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า pride and trust. ให้ความเชื่อและเชื่อในพระองค์ Let's talk about suffering. ให้เราพูดถึงการเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ Job lost his children, his wealth, and his health. โยบนะครับได้สูญเสียทรัพย์สินเงินทองลูกๆของเขาและสุขภาพที่ดีของเขาไป Job's greatest trial was not the pain or the loss. สิ่งทดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของโยบไม่ใช่ความเจ็บปวดรวดร้าวและการสูญเสีย But Job was not able to understand why God allowed him to suffer. แต่โยบก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าทรงอนุญาตให้สิ่งต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน It is important to understand that suffering can be. เราจะต้องเข้าใจว่าความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราได้ But not always the penalty of our sin. แต่ว่าไม่ใช่เป็นการลงโทษเนื่องจากเราทำบาป Prosperity is not always a reward for the good people. การร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองมากไม่ใช่เป็นรางวัลสำหรับคนที่ทำชั่วทำดี Those who love God are not exempted for trouble. พวกเราที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็ไม่ได้รับการยกเว้นเมื่อเราอยู่ในโลกนี้ที่จะไม่พบกับความยากลำบาก We may not fully understand the pain we are experiencing. เราอาจจะไม่เข้าใจถึงความเจ็บป่วยความเจ็บปวดนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ But it will always lead us to rediscover or to know more our God. เราทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นจะต้องนำเราไปถึงการที่เราจะต้องได้รับการรักษานะครับแล้วก็กลับไปสู่พระเจ้า Satan's attack. การโจมตีของซาตาน He always wants a barrier between God and us. ซาตานนี่เป็นสิ่งกีดขวางระหว่างเรามนุษย์กับพระเจ้า But we have no reason to fear Satan's attack. เราไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องกลัวการโจมตีของซาตาน Because we can choose what we are going to respond when Satan's attack เพราะ us. ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไรถ้าหากเราถูกโจมตีโดยซาตาน God's goodness. ความดีของพระเจ้า He is always perfect. พระองค์สมบูรณ์ทุกสิ่ง Sometimes He acts in a way that we cannot understand. บางครั้งพระเจ้ายอมให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราโดยที่เราก็ไม่เข้าใจ Sometimes we believe that good people were supposed to prosper. เรามีความคิดว่าคนที่ดีเนี่ยจะต้องมั่นคงมั่งคั่ง When he was in a point of despair, God spoke to him. แต่เราพบกับความทุกข์ยากพระเจ้าจะทรงแก้ไขให้ Though God is everywhere, we can still feel that He is far away. เราถึงแม้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราทุกทีทุกคนทุกแห่งแต่บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกลจากเรา This leads us to feel alone. เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ตามเพียงลำพัง And we tend to doubt about His love and care to แล้ว us. ทำให้เราสงสัยถึงความรักและการพิทักษ์รักษาของพระองค์ We have to serve God for who He is, เราจะต้องรับใช้พระเจ้า not for what we feel. ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเรารับใช้พระเจ้าไม่ใช่ว่าเนื่องจากเรามีความรู้สึกต้องรับใช้ God is never insensitive of our sufferings. พระเจ้าไม่ลืมถึงสิ่งที่เกิดความยากลำบากในชีวิตของเรา Because God is sufficient if we are going to hold on to Him. และพระองค์ทรงอยู่พร้อมเสมอเมื่อเรายึดมั่นในพระองค์ตลอดเวลา Let's talk about pride. Pride. ให้เราพูดถึงความหยิ่งยโสนะครับ Job's friends was really certain about their judgment. เพื่อนของโยบเนี่ยก็
บ่งบอกถึงการพิพากษาของพระเจ้า Because Job has all the wealth, they said that it's Job's sins that make him suffer. เพื่อนรู้ว่าโยบเป็นคนเศรษฐีร่ำรวยเมื่อสิ่งมั่งคั่งของเขาสาบสูญไปเพื่อนของโยบก็บอกว่าโยบต้องทำบาปรับบางอย่างจึงถูกลงโทษ Brothers and sisters, พวกเราพี่น้องท we must be careful not to judge people who ำ are เราจะ suffering. ต้องระมัดระวังเราจะต้องไม่ไปพิพากษาใครเมื่อพบเห็นว่าเขาพบกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิต We must not give in into pride. เราจะต้องไม่ไปกล่าวโทษเขา Let's talk about trust. เราพูดถึงความเชื่อนะครับ God knew what is the purpose behind Job's suffering. พระเจ้าทรงรู้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังที่ทำให้โยบจะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก God did not explain it well to Job. พระเจ้าไม่ได้อธิบายอย่างดีให้กับโยบ Despite of the pains and suffering, losses, เนื่องมาจากความทุกข์ยากลำบากและความสูญเสียที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบเนี่ย Job never gave up. โยบนี่ไม่เคยท้อถอยนะครับ Job focused his mind to God. โยบนี่ได้มุ่งชีวิตของเขาไปอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้า When all stripped away and everything falls apart, เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านไปแล้ว we need to recognize that God is all we really had. และเราจะต้องระลึกถึงเสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ We don't have to demand Him that God will explain it to us. เราจะไม่ต้องไปขอว่าพระเจ้าจะต้องอธิบายให้เรารู้ Remember, ให้เราจำไว้นะครับ with all its pain in this world, ด้วยความเจ็บป่วยที่เรามีใน it's not yet our final destiny. ในที่เรามีในโลกนี้แต่ว่ามันไม่ใช่หนทางสุดท้ายที่เราจะต้องดำเนินไป I'm going to show you a video of 1968 Olympic named John Stephen Aquari. วิดีโอพูดถึงงานโอลิมปิกในปีหนึ่งนะครับ For some, the reward is a personal one, the knowledge that they finished what they set out to do. A little over an hour after the whole world crosses the finish line, young Stephen Aquari of Tanzania approaches the stadium, the last man to complete the journey. A voice calls from within to go on, and so he goes on. Afterwards it was written, "Today we have seen a young African runner who symbolizes the finest in the human spirit. A performance that gives true dignity to sport. A performance that lifts sport out of the category